และในเอพิโซดนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องมาเรียนรู้หลักการและก็เอาไปลงมือทำครับอายุยืน100 ปีจะไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันเลยถ้าคุณผู้ฟังทำตามนี้ตั้งแต่ตอนนี้ครับหรือถ้าจะให้ดีหน่อยก็คือ5 ปีที่แล้ว10 ปีที่แล้วซึ่งแน่นอนว่ามันผ่านมาแล้วนั่นเองเอาล่ะครับทุกท่านในเอพิโซดนี้ก็จะเป็นบทสรุปที่เราจะมาพูดถึงหนังสือ Outlive กันในพาร์ทที่แล้วเราได้เรียนเรื่องหลักการและก็ทฤษฎีที่คุณผู้ฟังจะต้องเอาไปปรับใช้เพื่อที่จะมี health span และ life span ถูกต้องไหมครับสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดยังไม่ได้ฟังทฤษฎีซึ่งมันจำเป็นมากแนะนำให้ฟังเอพิโซดแรกก่อนนะครับและในเอพิโซดนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องมาเรียนรู้หลักการและก็เอาไปลงมือทำครับสิ่งที่คุณปีเตอร์แอตเทียให้ความสำคัญก็คืออายุยืน100 ปีจะไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันเลยถ้าคุณผู้ฟังทำตามนี้ตั้งแต่ตอนนี้ครับหรือถ้าจะให้ดีหน่อยก็คือ5 ปีที่แล้ว10 ปีที่แล้วซึ่งแน่นอนว่ามันผ่านมาแล้วนั่นเองดังนั้นชุดคำถามสำคัญที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังเอามาพิจารณาสุขภาพของท่านเองก่อนจะมีอยู่3ข้อครับชุดคำถามแรกเลยก็คือคุณคิดว่าตัวเองได้รับสารอาหารมากเกินไปหรือน้อยเกินไปอยู่หรือไม่คำถามที่2คุณมีมวลกล้ามเนื้อน้อยเกินไปหรือคุณมีเพียงพอแล้วลองสังเกตดูครับจะไม่ใช้คำว่ามีมากเกินไปสำหรับกล้ามเนื้อเดี๋ยวคุณผู้ฟังจะเข้าใจเลยว่าทำไมมันถึงสำคัญมากๆคำถามที่3สุขภาพทางเมตาบอลิซึมของคุณยังดีอยู่หรือไม่สังเกตได้แบบนี้ครับหากคุณเป็นคนที่มีเมตาบอลิซึมปกติถ้าคุณรับปริมาณสารอาหารหรือแคลอรี่ที่พอเหมาะพอสมที่ควรได้รับใน1 วันโอกาสที่คุณจะอ้วนมันจะยากมากถ้าคุณมีเมตาบอลิซึมปกติแต่ถ้าเมตาบอลิซึมของคุณไม่ปกติต่อให้คุณจะกินในปริมาณที่คุณควรจะกินเหมือนคนทั่วไปคุณก็มีโอกาสบางอย่างที่จะมีไขมันเพิ่มง่ายกว่าคนปกตินี่คือว่าด้วยเมตาบอลิซึมครับซึ่งคุณผู้ฟังได้เข้าใจกันในพาร์ทที่แล้วและเราเข้าใจกันอย่างชัดเจนครับว่าเมตาบอลิซึมมีผลแทบจะเป็นในทุกมิติของสุขภาพเราเลยก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันต่อครับผมมีสิ่งสำคัญที่จะมามอบให้กับทุกท่านเคยได้ยินชื่อต้นแปะกล้วยไหมครับนี่คือต้นไม้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสายพันธุ์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกมีลำต้นที่แข็งแกร่งและมีอายุขัยที่ยืนยาวถึงหลักพันปีและยังคงมีชีวิตมาจนถึงปัจจุบันครับซึ่งบางต้นก็อยู่ในยุคเดียวกับไดโนเสาร์ครับนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมใบแปะก๊วยจึงถูกนำมาวิจัยในด้านการแพทย์และถูกนำมาใช้กันอย่างแพร่หลายจากงานวิจัยหลากหลายตัวในหลายประเทศนะครับชี้ว่ากลไกหลักของใบแปะก๊วยมีความสามารถในการช่วยบำรุงสมองด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนของเลือดไปยังสมองครับและด้วยความสามารถนี้เองครับจึงทำให้ออกซิเจนและสารอาหารต่างๆไปหล่อเลี้ยงสมองได้มากขึ้นดังนั้นครับทุกท่านสามารถสร้างสมองที่แข็งแรงและมีสุขภาพดีแบบยืนยาวเหมือนต้นแปะก๊วยด้วยเจแปนกิงโกบิโลบาสารสกัดจากใบแปะก๊วยจากประเทศญี่ปุ่นหากคุณผู้ฟังท่านใดสนใจและอยากศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมครับสามารถดูได้ที่ www.clarity.asia/librarylearn หรือจะกดลิงก์ข้างล่างก็ได้ครับเดี๋ยวพวกเราจะวางไว้ให้เพราะหากท่านมีสุขภาพสมองที่ดีชีวิตท่านจะไม่ดีได้อย่างไรจริงไหมครับและก่อนที่เราจะเข้าวิธีการที่คุณผู้ฟังไปลงมือทำยังจำพาร์ทที่แล้วที่ผมบอกได้ไหมครับการแพทย์ 2.0 กับ 3.0 ถ้าคุณต้องรับแนวทางการแพทย์ 2.0 ในการรักษาคุณจะต้องเชื่อหมอครับแต่ถ้าคุณต้องการเป็น outliver ซึ่งเป็นการแพทย์ 3.0 การรอคำตอบจากหมออาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีนักนี่ผมเสียงทัวร์ลงอีกแล้วนะครับเพราะยังมีหลายอย่างมากที่การแพทย์ยังคลุมเครือสมมุติคุณผู้ฟังผมอยากให้คุณจินตนาการตอนที่คุณไปพบแพทย์นะครับครั้งล่าสุดที่หมอบอกให้คุณออกกำลังกายคือเมื่อไหร่และเขาแนะนำอย่างไร
เขาได้พูดถึง VO2 max กับการคาร์ดิโอโซน2หรือไม่และเขาได้อธิบายถึงความจำเป็นของทั้งสองประเภทนี้หรือเปล่าเขาได้เล่าถึงการ intermittent fasting หรือการจำกัดเวลาการกินอาหารและเขาได้พูดถึงข้อเสียของมันบ้างหรือไม่เขาแนะนำให้คุณจัดการแคลอรี่อย่างไรและเขาได้บอกหรือเปล่าว่าเพราะอะไรมันถึงสำคัญและเขาบอกหรือไม่ว่าคุณนั้นเหมาะกับการกินอาหารแบบไหนผมเชื่อว่าคำตอบส่วนใหญ่คือไม่ครับเพราะเราเข้าใจกันได้การแพทย์ 2.0 เขาเรียนมาเพื่อที่จะรักษาแต่การแพทย์ 3.0 เราเรียนรู้ที่จะป้องกันดังนั้นเราต้องรับผิดชอบตัวเองอย่างต่อไปครับเขาได้เล่าถึงความสำคัญของการมีกล้ามเนื้อและการพัฒนากล้ามเนื้อหรือไม่ถ้าคำตอบคือไม่แน่นอนครับไม่ใช่ความผิดของหมอเลยมันเป็นความรับผิดชอบของเราเองที่จะต้องป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆดังนั้นการจะอยู่นานและอยู่ดีครับทั้งหมดเป็นความรับผิดชอบของใครครับตัวเราจริงไม่จริงครับและตอนนี้อย่าฝากชีวิตไว้กับโรงพยาบาลครับเราจะต้องฝากไว้กับความรู้และวินัยชีวิตของเราเองเริ่มเฟสที่1ครับหากคุณอยากจะมีกิจวัตรหรือแนวทางการเป็น outliver นี่คือสิ่งแรกที่เป็นยาอายุวัฒนะที่ฤทธิ์แรงที่สุดสิ่งนั้นคือ training ครับการออกกำลังกายคุณปีเตอร์แอตเทียครับเขาบอกเลยว่านี่คือสิ่งแรกที่คุณจะต้องเริ่มทำคำถามก็คือทำไมการนอนถึงไม่ถูกจัดเป็นสิ่งแรกทำไมอาหารถึงไม่ได้ถูกจัดเป็นสิ่งแรกทำไมการออกกำลังกายกลายมาเป็นสิ่งแรกความจริงแล้วเป็นแบบนี้ครับการออกกำลังกายทุกวันนี้นะครับวินาทีที่ผมกำลังอัดคลิปนี้อยู่ยังไม่มียารักษาโรคชนิดใดในโลกนะครับที่มีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอยังไม่มีครับดังนั้นสิ่งแรกที่ผมอยากจะถามท่านเลยครับ3 วันที่ผ่านมาท่านได้ออกกำลังกายบ้างหรือเปล่าเดินก็นับนะครับแต่ขึ้นอยู่กับว่าเจตนาในการใช้ชีวิตนั้นเราได้ตั้งใจที่จะออกกำลังกายหรือเปล่าคุณอาจจะวิ่งคุณอาจจะว่ายน้ำคุณอาจจะเวทเทรนนิ่งนับเป็นการออกกำลังกายแทบทั้งสิ้นครับแต่คำถามที่มันน่าสนใจต่อมาก็คือคุณผู้ฟังคิดว่าการออกกำลังกายมีกี่แบบครับคุณจะเดินป่าคุณจะปีนเขาคุณจะว่ายน้ำคุณจะวิ่งคุณจะเล่นเวทคุณจะยืดเส้นยืดสายก็นับเป็นการออกกำลังกายแบบหนึ่งหรือมีอะไรครับคุณจะต้องออกกำลังกายแบบฮิตหรือคุณจะต้องออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอค่อยๆออกโซน2มันมีเยอะไปหมดเลยคำถามที่ควรจะถามต่อมาก็คือแล้วเราควรจะมีการออกกำลังกายแบบไหนถึงจะทำให้เราเป็น outliver ได้ตรงนี้แหละครับมันแทบจะเป็นการถกในเรื่องของความเชื่อกันเลยแต่ผมจะเอาหลักการสำคัญที่คุณผู้ฟังสามารถนำไปใช้ได้จริงนะครับอย่างแรกที่คุณจะต้องเข้าใจก่อนเลยก็คือไม่มีสูตรออกกำลังกายครอบจักรวาลในโลกนี้ครับไม่มีครับดังนั้นเราต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับใช้สมดุลมันด้วยตัวเราเองขีดเส้นใต้คำว่าสมดุลครับคำว่าสมดุลมีความหมายถึงการจัดระเบียบให้เกิดความสม่ำเสมอในแต่ละอย่างหรือแต่ละสิ่งดังนั้นการออกกำลังกายที่จะทำให้คุณเป็น outliver ได้จะไม่ได้มีแค่1อย่างแน่นอนดังนั้นตั้งใจเรียนนะครับอย่างแรกก็คือคาร์ดิโอและ VO2 max คุณผู้ฟังเคยได้ยินคำว่า cardiovascular ไหมครับคาร์ดิโอก็คือการออกกำลังกายรูปแบบหนึ่งที่เน้นความต่อเนื่องและใช้กล้ามเนื้อกระตุกช้าเป็นหลักวิ่งเราใช้กล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อลำตัวอย่างต่อเนื่องในขณะที่การยกน้ำหนักผมอาจจะออกแรงทีเดียวใช้กล้ามเนื้อกระตุกเร็วมันไม่ได้เกิดความต่อเนื่องซึ่งข้อดีก็แตกต่างกันจริงไม่จริงครับการวิ่งเนี่ยแหละครับคือการคาร์ดิโอเพราะเราใช้ร่างกายในเชิงของความต่อเนื่องนั่นเอง
แต่สิ่งที่เราจะต้องมาเข้าใจพอๆกับการคาร์ดิโอคือสิ่งที่เรียกว่า VO2 max ครับเดี๋ยวผมจะมีแผนภาพให้ทุกท่านดูนะครับไม่ต้องห่วงเลยหากคุณอยากจะเป็นคนที่มีอายุยืนอยู่นานและอยู่ดีการที่คุณเข้าใจ VO2 max จะทำให้คุณได้เปรียบมากครับเอาละครับผมจะเริ่มเข้าทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์การกีฬาแล้วนะครับ VO2 max ครับคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับนี่คือสิ่งที่เป็นตัวบ่งชี้ความยืนยาวของชีวิตพอคุณอายุ25ปีขึ้นไประดับ VO2 max จะค่อยๆลดลงครับยกตัวอย่างในตอนนี้ครับผมอาจจะมี VO2 max อยู่ที่ประมาณ56ถึง58แต่เมื่อผมเริ่มอายุเข้า30ระดับ VO2 max ของผมจะค่อยๆลดลงครับทีนี้เพื่อที่คุณผู้ฟังจะได้เข้าใจง่ายๆนะครับว่า VO2 max สำคัญอย่างไรสมมุติตัวผมคนนี้ครับไปออกกำลังกายแล้วทุกๆครั้งเวลาที่ผมวิ่งผมหายใจ1ครั้งผมรู้สึกว่าผมออกแรงได้เท่านี้แต่ถ้าหากระดับ VO2 max ของผมลดลงความฟิตของผมมันจะหายลงไปครับมันจะลดน้อยลงในการหายใจเข้า1ครั้งผมอาจจะออกแรงได้น้อยกว่าเดิมในการวิ่งดังนั้น VO2 max ก็คือ maximal oxygen consumption เป็นอัตราการใช้ออกซิเจนสูงสุดของร่างกายในขณะออกกำลังกายมีหน่วยเป็นมิลลิลิตรต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมในเวลา1นาทีนั่นหมายความว่ายิ่งคุณผู้ฟังฟิตครับ VO2 max ยิ่งสูงทีนี้ผมอยากให้ทุกท่านดูภาพนี้ครับคุณจะเห็นว่าเปอร์เซนต์ไทล์ระดับบนหากคุณเป็นคนที่มี VO2 max สูงมากๆแล้วคุณอาจจะอยู่ในช่วงอายุ 20-30 VO2 max ระดับสูงสุดก็คือการวิ่ง16กิโลภายใน1ชั่วโมงใครที่ทำแบบนี้ได้แสดงว่า VO2 max ของคุณนี่คือ max สมชื่อเลยซึ่งคุณผู้ฟังครับมันยากมากนะครับการวิ่ง1ชั่วโมงให้ได้16กิโลคุณจะต้องวิ่งเพจ 3.45 ลากเลือดครับบอกเลยถ้าต่ำลงมาหน่อยก็คือการวิ่งขึ้นเขาเนินชันสัก 10% 9.6 กิโลเมตรภายในระยะเวลา1ชั่วโมงถ้าคุณทำได้2%ทายระดับบนนี่ครับแสดงว่าคุณมี VO2 max ที่สูงแต่คุณจะเห็นกราฟที่ว่ายิ่งคุณอายุเยอะขึ้นเส้น VO2 max จะยิ่งลดน้อยลงเห็นไหมครับสิ่งที่เป็นความจริงคืออะไรรู้ไหมครับหากคุณมีระดับ VO2 max ที่ต่ำกว่าเกณฑ์เฉลี่ยในช่วงอายุของคุณโอกาสที่คุณจะตายมันจะเยอะขึ้นครับใช่ครับมันฟังดูน่ากลัวถ้าคุณมี VO2 max สูงคุณอาจจะออกกำลังกายคุณอาจจะวิ่งแล้วเหนื่อยช้าหน่อยคุณอาจจะเดินขึ้นเขาเดินป่าเดินบันไดแล้วไม่หอบแต่คุณลองคิดดูแบบนี้ครับสมมุติคุณเริ่มแก่แล้ว VO2 max ของคุณต่ำกว่าค่าเฉลี่ยหรืออาจจะอยู่ต่ำในระดับเปอร์เซนต์ไทล์ล่างๆเลยอย่างแรกเลยคือแค่เดินขึ้นบันไดคุณก็หอบคุณก็เหนื่อยแล้วคุณลองคิดดูครับเวลาคุณเหนื่อยการควบคุมร่างกายมันจะยากขึ้นแล้วเมื่อคุณเหนื่อยมากๆเข้าคุณเป็นลมคุณหน้ามืดแล้วคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับหนึ่งในสาเหตุการพิการความเจ็บป่วยการเสียชีวิตของผู้สูงอายุคืออะไรครับหกล้มครับลองคิดภาพตามผมนะครับคุณอายุเริ่มเยอะ VO2 max ของคุณต่ำมากคุณกำลังเดินขึ้นบันไดแล้วคุณหน้ามืดแล้วคุณควบคุมกล้ามเนื้อตัวเองไม่ได้แล้วมือของคุณจับราวบันไดไม่ไหวแล้วคุณก็ล้มตรงบันไดและถ้าแย่กว่านั้นหน่อยคุณไม่มีกล้ามเนื้อเลยคุณล้มทีหนึ่งกระดูกของคุณก็โดนกระทบไปเต็มๆไม่มีกล้ามเนื้อมาคอยซัพพอร์ตแรงสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นคือถ้าคุณรอดนะครับคุณก็อาจจะพิการและเมื่อคุณพิการในช่วงสูงอายุจากที่คุณเคยเดินเหินอากาศไปตีกอล์ฟล่องเรือส่องสัตว์ได้อยู่ดีๆคุณทำไม่ได้แล้วเพราะคุณเจ็บปวดทางร่างกายคุณเริ่มซึมคุณเริ่มเศร้าคุณเริ่มรู้สึกว่าทำไมชีวิตในวัยชรามันเลวร้ายเหลือเกินนอกจากคุณจะไม่อยู่นานแล้วคุณก็ไม่อยู่ดีด้วยการเป็นเอาลิเวอร์ก็คือเกมโอเวอร์เลยเห็นไหมครับทุกท่านการมี VO2 max ที่สูง
ควรเริ่มต้นตั้งแต่เนิ่นๆครับดังนั้นนี่คือตัวชี้วัดสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดที่ทรงพลังที่สุดดรแอเทียชี้ให้เห็นว่า VO2 max ที่สูงขึ้นเกี่ยวข้องกับการลดความเสี่ยงของการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรโดยเฉพาะจากโรคเรื้อรังด้วยนะครับถ้าคุณเป็นคนที่มี VO2 max สูงแสดงว่าระบบไหลเวียนโลหิตของคุณไม่ธรรมดาหัวใจของคุณก็น่าจะแข็งแรงโอกาสที่คุณจะเจอสภาวะเส้นเลือดถูกอะไรมาอุดตันก็น้อยลงเพราะ VO2 max คุณสูงระบบไหลเวียนเลือดคุณต้องดีนั่นเองระบบเผาผลาญของคุณก็จะต้องดีด้วยเช่นกันมันมีแนวโน้มสูงมากว่าจะเป็นแบบนั้นการมี VO2 max สูงจะช่วยให้คุณทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพแต่ผมมีเรื่องที่คุณอาจจะไม่ค่อยอยากฟังครับพอถึงตอนนี้คุณก็อาจจะอยากรู้ว่าคุณมี VO2 max เท่าไหร่จริงไม่จริงครับการจะวัด VO2 max ให้เป็นค่าตัวเลขนะครับผมบอกเลยมันไม่สนุกเพราะคุณจะต้องออกกำลังกายถึงขั้นที่ว่าคุณวิ่งเร็วกว่านี้ไม่ได้แล้วคุณเหนื่อยมากแล้วนั่นแหละครับช่วงเวลาที่เหนื่อยสุดๆนั่นแหละครับคือช่วงที่คุณจะได้รู้ค่า VO2 max ของตัวเองถ้าคุณไม่อยากเข้าไปในสถานที่ที่มีตัววัดคุณก็อาจจะซื้อนาฬิกามาใส่สักเรือนก็ได้อาจจะไม่ได้แม่นเท่ากับทางการแพทย์แต่อย่างน้อยมันก็บอกอะไรคุณได้และผมมีกรณีศึกษาหนึ่งจากที่คุณปีเตอร์แอตเทียเขาเขียนเอาไว้นะครับผมขอไม่เอ่ยชื่อนี่คือเรื่องราวของเพื่อนของคุณปีเตอร์แอตเทียครับคุณแม่ของเพื่อนของผู้เขียนท่านนี้จากตอนแรกครับพอเขาเริ่มเข้าสู่วัยชราเขายังสามารถเดินไปตีกอล์ฟซึ่งเป็นกีฬาที่เขาชอบจนกระทั่งวันหนึ่งครับคุณแม่ของเธอคนนี้ล้มตกบันไดแล้วด้วยความที่เธอไม่มีกล้ามเนื้อเลยการตกบันไดในครั้งนั้นทำให้เกิดการกระดูกสะโพกหักและทีนี้คุณลองคิดตามผมครับผู้หญิงสูงอายุคนหนึ่งกระดูกสะโพกหักจากที่เมื่อวานยังไปตีกอล์ฟอยู่เลยยังไปเดินกับลูกยังไปเดินเล่นกับหมาอยู่เลยวันนี้กระดูกสะโพกเขาหักเขาจะต้องนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลและพอเขาต้องนอนรักษาตัวครับเขาเริ่มไม่ได้ขยับตัว VO2 max ลดลงแน่ๆกล้ามเนื้อสลายมากกว่าเดิมแน่ๆยิ่งคุณอายุเยอะขึ้นกล้ามเนื้อคุณจะยิ่งหายไปเร็วจนหลังจากเหตุการณ์ที่คุณแม่คนนี้ครับตกบันไดกระดูกสะโพกหักเธอไม่ได้ใช้ชีวิตแบบปกติอีกเลยแล้วคุณลองคิดดูครับสมมติคุณผู้ฟังวันนี้ยังสามารถเดินได้แต่หลังจากนี้อีก1 นาทีคุณเดินไม่ได้เลยคุณคิดว่าชีวิตแบบนั้นมันเจ็บปวดขนาดไหนครับและนี่เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้คุณแม่คนนี้ครับที่ตกบันไดสะโพกหักเริ่มเกิดภาวะซึมเศร้าเป็นทุกข์แล้วก็จากโลกนี้ไปก่อนวัยอันควรด้วยครับเพียงเพราะการเคลื่อนไหวไม่ได้เหมือนที่เคยทำได้ซึ่งน่าเห็นใจมากนะครับนี่ไม่ใช่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงคนนี้คนเดียวแน่ๆคนชราหลายคนเจอสภาวะนี้เพราะเหตุผลที่เขาเสียชีวิตและเจ็บปวดกันมากที่สุดก็คือการหกล้มนั่นเองต่อไปนี้ครับจะเป็นแนวทางการที่ให้คุณผู้ฟังเอาไปลองเพิ่ม VO2 max ตัวเองอย่างแรกครับคือการออกกำลังกายที่คุณอาจจะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่แต่สัปดาห์ละครั้งก็ยังดีครับการออกกำลังกายนั้นคือ HIIT ครับหรือ HIIT นั่นเอง High Intensity Interval Training การออกกำลังกายแบบ HIIT เป็นหนึ่งในวิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดในการเพิ่ม VO2 max ครับคำว่า HIIT ในที่นี้ครับคุณจะออกกำลังกายยังไงก็ได้ที่คุณสามารถทำให้ตัวเองเหนื่อยสุดๆแล้วคุณก็พักแป๊บหนึ่งแล้วก็สลับใหม่ทำให้ตัวเองเหนื่อยสุดๆอีกรอบแล้วก็พักเป็นช่วงๆแต่คีย์สำคัญคือคุณจะต้องเหนื่อยสุดๆนะครับในช่วงเวลาที่คุณออกกำลังกายเพราะนี่คือการกระตุ้นร่างกายของคุณให้ทำงานใกล้ระดับสูงสุดของความสามารถถ้าให้ผมยกตัวอย่างครับผมจะเป็นคนที่ชอบวิ่งในช่วงเช้าผมจะมีอยู่วันหนึ่งที่จะเป็นการเขาเรียกว่าวิ่งลงคอร์ดวิ่ง1 กิโลเมตรแบบสปรินต์สูงสุดแล้วก็วิ่งเหาะ4 นาทีสลับกันไป8 รอบ10 รอบก็ว่ากันไปซึ่งขออนุญาตครับมันโคตรเหนื่อยเลยครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างนะครับวิ่งเร็วสุดกำลัง1 นาทีสลับกับเดินหรือวิ่งเบา2 นาทีสำหรับ
beginner คุณจะทำซ้ำแบบนี้ 5-8 รอบก็ได้หากคุณชอบปั่นจักรยานคุณก็ปั่นจักรยานด้วยความเร็วสูงสุด30วินาทีสลับกับการพัก 1-2 นาทีอะไรทำนองนี้นะครับหากพูดถึง heart rate zone ครับการฝึกที่วัดอัตราการเต้นของหัวใจของการฝึก VO2 max เป้าหมายของคุณคือคุณจะต้องฝึก 70-85% ของอัตราการเต้นหัวใจสูงสุดคำแนะนำง่ายๆเลยครับหากคุณอยากจะเริ่มออกกำลังกายใน1สัปดาห์นะครับตีเป็นสเกลสัปดาห์ขอให้มีอย่างน้อย1วันออกกำลังกายแบบฮิตครับคุณอาจจะใช้เวลา30นาทีก็ได้เชื่อนะครับถ้าคุณฮิตแบบ full performance จริงๆเต็มประสิทธิภาพจริงๆ30นาทีคุณก็เหนื่อยแล้วครับอันนี้คือสิ่งที่เราเรียกกันว่าฮิตนะครับแต่ยังไม่จบครับหากอธิบายถึงคาร์ดิโอตัวแรกคือฮิตตัวที่2คือโซน2ซึ่งอันนี้คุณอาจจะชอบกันมากหน่อยหลายท่านชอบออกกำลังกายโซน2จริงไม่จริงครับโซน2คาร์ดิโอครับเป็นการออกกำลังกายแบบต่อเนื่องที่ระดับความเข้มข้นของหัวใจอยู่ในช่วง 60-70% ในโซนนี้ร่างกายของคุณจะเขาว่ากันว่าใช้ไขมันเป็นพลังงานหลักแต่จริงๆก็ใช้แป้งด้วยแหละครับเพียงแค่ว่าใช้อัตราส่วนไขมันเยอะกว่าและการออกกำลังกายโซน2ทำให้คุณทำกิจกรรมต่อเนื่องได้เป็นระยะเวลานานคุณจะไม่เหนื่อยถึงขั้นหอบนั่นเองสิ่งที่พอจะแนะนำได้ครับใน1สัปดาห์ครับคุณมีฮิตไปแล้ว1วันการคาร์ดิโอที่เหลือออกโซน2ครับย้ำอีกครั้งนะครับรูปแบบการออกกำลังกายนี้ไม่ได้ต้องการให้คุณเป็นซูเปอร์เพอร์ฟอร์แมนซ์ฮิวแมนไม่ได้ต้องการให้คุณเป็นนักกีฬาเพียงแค่ต้องการให้คุณเป็นเอาท์ลิฟเวอร์อยู่นานและอยู่ดีนั่นเองอันนี้คือหลักการของการคาร์ดิโอครับโซน2ที่ว่าคุณจะว่ายน้ำก็ได้ถ้าคุณรู้สึกว่าการว่ายน้ำมันไม่หอบเกินไปนะครับวิ่งเดินป่ายิ่งถ้าขึ้นเขาด้วยบอกเลยว่าหัวใจคุณจะเต้นเร็วมากอันนี้คือการคาร์ดิโอโซน2คุณผู้ฟังได้เข้าใจตรงนี้ไปแล้วนะครับเรามาดูส่วนต่อไปครับเวทเทรนนิ่งยังจำเรื่องราวของคุณแม่คนหนึ่งได้ไหมครับที่เขากระดูกสะโพกหักและมันเป็นสาเหตุสำคัญมากที่ทำให้ผู้สูงอายุเจอปัญหาชีวิตกระดูกของผู้สูงอายุเปราะง่ายครับแต่หนึ่งในเหตุผลสำคัญพอๆกันเลยที่ทำให้กระดูกของพวกเขาเปราะแล้วเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกระดูกก็เป็นเพราะกล้ามเนื้อของพวกเขาลดน้อยลงผมขอให้คุณผู้ฟังดูที่นิ้วผมนะครับสมมตินิ้วชี้ของผมเป็นกระดูกทุกๆครั้งเวลาที่ผมทำกิจกรรมอะไรก็ตามที่มันเกิดแรงกระแทกกระดูกก็จะได้รับแรงกระแทกด้วยจริงไม่จริงครับแต่ทีนี้ลองดูแขนของผมวันนี้ใส่ยีนด้วยครับในแขนของผมมีกระดูกใช่ไหมครับแต่สมมติคุณผู้ฟังลองคิดดูครับถ้าผมต่อยอะไรสักอย่างแล้วมันเกิดแรงกระแทกขึ้นแรงเหล่านั้นจะถูกส่งไปยังกระดูกแต่ในขณะเดียวกันกระดูกของผมอาจจะไม่ได้ต้องรับแรงทั้งหมดเพราะผมมีอะไรครับมีกล้ามเนื้อที่แขนซึ่งกล้ามเนื้อตรงนี้แหละครับคือตัวเซฟแรงชั้นยอดเลยครับถ้าสมมุติผมไม่มีกล้ามเนื้อที่แขนมันจะไม่ต่างจากการที่ผมขับรถโดยที่ยางล้อรถของผมไม่มียางมีแต่แม็กสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแม็กมันจะพังนั่นเองครับและนี่แหละครับคือสิ่งที่ผู้สูงอายุมักจะเจอและเป็นปัญหากล้ามเนื้อมันสูญสลายไปแล้วกระดูกของพวกเขาจะต้องรับแรงเค้นแถมแคลเซียมก็ค่อยๆหายไปอีกกระดูกก็ยิ่งเปราะอีกเห็นความสำคัญของกล้ามเนื้อไหมครับและถ้าคุณผู้ฟังสังเกตดีๆผมแทบจะไม่ได้พูดถึงเรื่องของรูปร่างความสวยความหล่อเลยเพราะเรากำลังพูดถึงสิ่งที่มันยั่งยืนและสำคัญกว่านั้นครับความเป็นและความตายของคุณกล้ามเนื้อคือสิ่งที่คุณต้องออมตั้งแต่เนิ่นๆครับผมใช้คำว่าออมนะครับไม่ใช่คำว่าทำวัน2วันแล้วคุณจะมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงเลยคุณต้องออมและช่วงเวลาที่ดีที่สุดก็คือ10 ปีที่แล้วช่วงเวลารองต่อมาคือตอนนี้ครับออมกล้ามเนื้อตั้งแต่เนิ่นๆเพราะหลังจากที่คุณอายุเกิน30 ปีครับมันจะลดลงและหลังจากนั้นมันจะลดลงเร็วขึ้นอีก
2-3 เท่าย้ำอีกครั้งนะครับหากตอนนี้คุณอายุยังไม่ถึง30นี่คือช่วงเวลาทองที่คุณจะออมกล้ามเนื้อแต่ถ้าคุณอายุเลย30ไปแล้วคุณยังออมได้อยู่ครับแต่คุณก็ต้องยอมรับว่ามันอาจจะช้านิดนึงเพราะคุณละเลยมานานแล้วนั่นเองมันคือความจริงครับทำไงได้ผลกระทบที่คุณจะเจอนะครับคุณจะมีแรงน้อยหากไม่มีกล้ามเนื้อคุณจะอ่อนแอคุณจะทรงตัวยากน้ำหนักคุณจะลดลงเรื่อยๆคุณจะเริ่มเดินช้าคุณจะเริ่มมีแรงบีบมือน้อยเดี๋ยวตรงนี้สำคัญมากครับและคุณก็จะเริ่มมีกระดูกเปราะเพราะไม่มีกล้ามเนื้อคอยพยุงอย่างที่ผมบอกไปในตอนแรกดังนั้นในเรื่องของกล้ามเนื้อสรุปได้ง่ายๆเลยครับการมีกล้ามเนื้อน้อยจะทำให้คุณตายเร็วตอนแก่และก่อนที่คุณจะตายคุณต้องใช้ชีวิตลำบากไปอีกหลายปีเลยถ้าคุณขาดกล้ามเนื้อเห็นไหมครับน่ากลัวไหมครับน่ากลัวแล้วก็งดงามในเวลาเดียวกันเพราะเรามีกลยุทธ์ในการออกแบบกล้ามเนื้อของตัวเองคุณมี2+2กลยุทธ์ครับในการเพิ่มกล้ามเนื้อให้กับตัวเองกลยุทธ์แรกอาหารของคุณเดี๋ยวเรื่องของโภชนาการเดี๋ยวเราจะลงลึกกันในเฟสต่อไปนะครับแต่เรื่องของอาหารคือตัวแรกๆเลยที่เราจะต้องให้ความสำคัญในเรื่องของกล้ามเนื้อเคยได้ยินคำว่ากล้ามท้องถูกสร้างในครัวไหมครับจริงๆมันกว้างกว่านั้นครับกล้ามเนื้อทุกส่วนของคุณถูกสร้างจากในครัวครับทางเลือกที่2กิจกรรมแบบลงน้ำหนักเวทเทรนนิ่งนั่นเองเบนช์เพรสสควอตดึงข้อดันพื้นซิทอัพลังจ์ซึ่งจริงๆหลายท่านก็รู้กันดีอยู่แล้วว่าเรามีการออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งกันคำแนะนำในเรื่องของการออกกำลังกายแบบเวทเทรนนิ่งผมอาจจะแนะนำสั้นๆครับในโซเชียลมีคนสอนเราเยอะมากแต่ถ้าคุณผู้ฟังอยากรู้แนวทางที่ผมใช้จริงๆซึ่งมันทรงพลังมากผมลองผิดลองถูกมานานแล้วโดนฝึกมาด้วยตอนอยู่ในหน่วยรบพิเศษเดี๋ยวผมจะแอดตรงนี้เข้าไปใน Secret Content นะครับคุณผู้ฟังลงทุน100 บาทคุณรู้แนวทางการดูแลสุขภาพที่เหมาะกับคุณเลยคุ้มไหมครับผมว่ามันคุ้มกว่าการจ่าย 10,000 บาทแล้วค่อยไปรักษาโรคตอนแก่แน่ๆครับกิจกรรมตัวที่3ครับหรือกลยุทธ์ตัวที่3บำบัดด้วยฮอร์โมนและกลยุทธ์ตัวที่4ใช้ยาครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเป็นไปได้ผมก็ไม่อยากให้คุณใช้2วิธีหลังแต่ถ้ามันจำเป็นและมันมีข้อบ่งชี้ทางการแพทย์จริงๆการใช้ฮอร์โมนและการใช้ยาอาจจะเป็นตัวเลือกที่จำเป็นสำหรับคุณในตอนนั้นแต่หากตอนนี้ไม่จำเป็นครับอาหารและการออกกำลังกายพอแล้วครับในการเพิ่มศักยภาพกล้ามเนื้อของคุณองค์ประกอบพื้นฐาน4อย่างเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ฟังทำความเข้าใจนะครับการออกกำลังกายการใช้กล้ามเนื้อมีองค์ประกอบพื้นฐานอะไรบ้างที่คุณจะต้องทำให้กล้ามเนื้อของคุณเจอมีอยู่4อย่างอย่างแรกครับแรงบีบคุณเคยไปทดสอบสมรรถภาพไหมครับคุณผู้ฟังแล้วมันจะมีสถานีหนึ่งที่เขาเอาเครื่องอะไรสักอย่างให้คุณบีบแล้วแรกๆคุณก็รู้สึกสนุกแต่พอคุณบีบไปเรื่อยๆคุณเริ่มเกร็งคุณเริ่มหน้าแดงคุณเริ่มรู้สึกว่าไอ้เครื่องนี้มันปวดแขนเหลือเกินการตรวจวัดแรงบีบเป็นหนึ่งในการตรวจวัดที่สำคัญมากนะครับคุณผู้ฟังลองกำมือดูครับแล้วดูที่โฟอาร์มดูที่ท่อนแขนคุณเห็นถึงการเคลื่อนตัวของเส้นเอ็นไหมครับถ้าแขนของคุณมีกล้ามเนื้อชัดคุณจะเห็นเลยว่าเส้นเลือดของคุณเริ่มปูดเส้นเอ็นของคุณทำงานตามนิ้วเลยการกำครับเป็นหนึ่งในกระบวนการที่สำคัญมากมนุษย์ของเราวิวัฒนาการมาได้ถึงจุดนี้เพราะเรามีความสามารถในการหยิบในการจับลองดูครับสิ่งมีชีวิตอื่นๆหยิบจับได้ไม่เก่งเท่าเรานะครับการกำการบีบจึงเป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญมากตัวชี้วัดครับหนึ่งในสิ่งที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังฝึกทำให้ได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยโหนบาร์ให้ได้อย่างน้อย2นาทีสำหรับคุณผู้ชายและ90วินาทีสำหรับคุณผู้หญิงโหนบาร์ครับถ้าคุณผู้ฟังคิดว่าง่าย
ผมบอกเลยว่าไม่ง่ายครับคุณจะปวดแขนมากในระยะเวลา120วินาทีสำหรับผู้ชายนะครับ2นาทีครับโหนบาร์ให้ได้และผมเชื่อว่าเกิน 90% ทำไม่ได้ยังทำไม่ได้นี่คือภารกิจแรกครับโหนบาร์ให้ได้อย่างน้อย2นาทีสิ่งที่น่าสนใจคืออะไรรู้ไหมครับทุกวันนี้มนุษย์เริ่มออกกำลังกายเวทเทรนนิ่งมากขึ้นเริ่มเข้าฟิตเนสมากขึ้นแต่แรงบีบของมนุษย์ค่าเฉลี่ยกลับลดน้อยลงอย่าลืมนะครับแรงบีบเป็นอะไรที่ทำให้เราวิวัฒนาการมาจนถึงตอนนี้นะครับองค์ประกอบอย่างที่2การหดเข้าและยืดออกครับ concentric และ eccentric ผมจะอธิบายแบบนี้ครับสมมุติผมกำลังดันพื้นตอนที่ผมงอแขนมันคือการหดเข้าและตอนที่ผมดันแขนออกมันคือการยืดออกกระบวนการทำงานใน1ครั้งก็จะมีอยู่2ส่วนคือหดเข้าและยืดออกซึ่งตอนที่แขนของผมหดเข้าเราจะเรียกกันว่า concentric นะครับแล้วตอนที่ยืดออกเราจะเรียกกันว่า eccentric สิ่งที่คุณควรจะใส่ใจคือการ concentric คือสิ่งที่คุณมักจะทำกันได้ดีอยู่แล้วเวลาคุณดันพื้นเวลาคุณดึงข้อแต่สิ่งที่เรามักจะมองข้ามคือ eccentric ครับสมมุติผมกำลังดึงข้อนะครับตอนที่ผมกำลังปล่อยตัวลงปกติผมก็จะปล่อยตัวเองลงมาเลยแต่ครับถ้าผมอยากจะฝึก eccentric ผมจะค่อยๆปล่อยตัวเองลงมาช้าๆช้าๆช่วงเวลาช้าๆนั่นแหละครับคือการฝึก eccentric ดังนั้นหากคุณอยากจะเป็น outliver การออกกำลังกายที่สำคัญในเรื่องของ weight training คือการฝึกทั้ง concentric และ eccentric ด้วยอย่าเน้นออกแรงระเบิดอย่างเดียวครับค่อยๆเน้นแรงต้านตอนที่คุณกำลังให้กล้ามเนื้อได้ยืดออกอันนี้ข้อ1คือ1อีกกลยุทธ์การฝึกนะครับองค์ประกอบอย่างที่3คือการดึงเป็นอะไรที่หาฝึกได้ยากเพราะ1คุณอาจจะต้องใช้เครื่องมือช่วยถ้าคุณผู้ฟังอยากจะดันพื้นคุณสามารถลงไปดันพื้นตรงพื้นได้เลยแต่ถ้าคุณอยากจะฝึกกล้ามเนื้อหลังคุณผู้ฟังลองดูไปรอบๆครับถ้าคุณอยากจะฝึกกล้ามเนื้อหลังกล้ามเนื้อเกี่ยวกับการดึงคุณทำอะไรได้บ้างคำตอบคือทำอะไรไม่ค่อยได้เลยครับยกเว้นคุณจะมีดัมเบลหนักๆแล้วสามารถทำท่าโรได้อันนั้นคือ1อย่างแล้วแต่ถ้าคุณอยากจะฝึกกล้ามเนื้อหลังจริงๆคุณจะต้องดึงข้อและการที่คุณจะดึงข้อคุณจะต้องมีอะไรครับมีบาร์โหนและบาร์โหนก็ใช่ว่ามันจะมีทุกที่หากคุณอยู่ประเทศญี่ปุ่นนะครับลองสังเกตดูครับสวนสาธารณะของเขาจะมีบาร์ให้โหนผมไม่รู้ว่าบังเอิญหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าทางรัฐบาลเองก็น่าจะเห็นความสำคัญในการพัฒนากล้ามเนื้อเกี่ยวกับการดึงคำแนะนำครับฝึกกล้ามเนื้อการดึงให้บ่อยให้มากที่สุดลงทุนซื้อราวดึงข้อมาที่บ้านเป็นอีกหนึ่งการลงทุนที่ดีครับในการฝึกกล้ามเนื้อการดึงองค์ประกอบตัวที่4ครับการพับสะโพกหรือก้มเก็บของแบบถูกวิธีครับผมอยากให้คุณผู้ฟังดูภาพสควอตการสควอตคืออีกสิ่งหนึ่งที่เราทำกันบ่อยมากแต่จะเป็นอย่างไรครับหากความเป็นจริงแล้วมันก็เป็นอีกท่าหนึ่งที่เราคิดว่าเรามักจะทำถูกแต่จริงๆเรามักจะทำผิดแม้แต่คุณปีเตอร์แอตเทียนะครับก่อนที่เขาจะได้เรียนการพับสะโพกที่ถูกวิธีเขาสควอตผิดมาตลอดตัวเขาเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งเขาคิดว่าน้ำหนักของเขาลงไปที่ก้นแล้วก็จริงแต่เท้าของเขาไม่ได้ลงแบบเต็มที่ตัวของเขาเอ็นไปทางขวามันจะมีความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นเสมอครับเพราะการออกกำลังกายที่เราทำบ่อยๆมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า muscle memory ผมเลยอยากให้คุณผู้ฟังครับลองฝึกท่าสควอตหรือ deadlift ที่ถูกวิธีจริงๆและการที่เราจะทำให้ถูกวิธีได้อย่าเพิ่งไปสนใจน้ำหนักที่คุณใช้ครับเอาน้ำหนักตัวของตัวเองก่อนเพราะท่านี้ครับไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่คุณก็ต้องก้มเก็บของจริงไม่จริงครับและถ้าคุณอายุเริ่มเยอะไม่มีกล้ามเนื้อแล้วไม่รู้วิธีก้มที่ถูกต้องสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณก้มปุ๊บแล้วมันก็ดังป๊อก
กระดูกสันหลังคุณมีปัญหาแล้วนั่นเองฝึกท่าก้มเก็บของครับท่าสควอตและท่าเดดลิฟต์ทีนี้คุณผู้ฟังเข้าใจไป3อย่างแล้วครับเรื่องของการคาร์ดิโอคุณผู้ฟังเข้าใจเรื่องของ VO2 max การออกกำลังกายแบบฮิตอย่างที่2คุณเข้าใจการออกกำลังกายแบบโซน2ผมแนะนำให้อย่างน้อยวันหนึ่ง30นาทีก็เพียงพอแล้วครับและถ้าจะให้ดีควรทำทุกวันครับอย่างที่3คือเรื่องของ weight training อย่าลืมจัดเวลาออกกำลังกายที่มันมีแรงต้านกับคุณนะครับแต่ยังมีอีกตัวหนึ่งครับในเรื่องของการออกกำลังกายและมันสำคัญมากมันสำคัญถึงขนาดที่ว่าต่อให้คุณจะแข็งแรงขนาดไหนแต่ถ้าคุณไม่มีตัวนี้ความแข็งแรงของคุณจะไม่มีประโยชน์เลยและคุณก็อาจจะเจ็บป่วยตอนแก่อยู่ดีสิ่งนั้นคือความมั่นคงครับ stability คุณผู้ฟังคิดว่าความมั่นคงในเชิงของการออกกำลังกายหรือในเชิงสุขภาพมันคืออะไรครับคุณอาจจะหมายถึงการยืดเหยียดได้เต็มที่คุณอาจจะหมายถึงการมีสมดุลทางร่างกายมีความแข็งแรงทางร่างกายแต่ผมจะให้คุณลองคิดภาพตามแบบนี้ครับลองคิดถึงภาพรถแข่งที่วิ่งเร็วมากๆในทางตรงแต่เมื่อเวลาที่รถแข่งคันนี้จะต้องเลี้ยวโค้งรถแข่งกลับหลุดโค้งแล้วก็พลิกคว่ำคุณคิดว่าเหตุผลที่รถแข่งคันนี้หลุดโค้งและพลิกคว่ำคืออะไรครับช่วงล่างไม่ดียางไม่เกาะถนนไม่สมดุลนี่แหละครับคือรถแข่งที่แข็งแรงแต่ไม่มั่นคงวิ่งเร็วแต่พอเข้าโค้งก็หลุดทีนี้เรามาลองในดูบริบทของร่างกายที่ฟิตวิ่งได้นานวิ่งได้เร็วออกแรงกล้ามเนื้อได้เยอะแต่ทุกๆครั้งเวลาออกกำลังกายหนักๆร่างกายจะต้องบาดเจ็บจนต้องนอนติดเตียงอยู่บ่อยครั้งนี่แหละครับก็คือร่างกายที่แข็งแรงแต่ไม่มั่นคงถ้าคุณเลือกได้คุณก็ควรเลือกทั้งคู่จริงไม่จริงครับดังนั้นกฎข้อแรกและเป็นกฎข้อเดียวในการสร้างความแข็งแรงของร่างกายก็คือห้ามทำให้ตัวเองเกิดอันตรายครับสิ่งที่ผมพอจะแนะนำได้ครับความมั่นคงก็คือคุณคงอยากจะเป็นคนที่พอออกกำลังกายหนักๆแล้วมันก็ไม่ได้เจ็บคุณสามารถออกกำลังกายได้ในวันถัดไปคุณวิ่งตอนเช้าคุณยังเดินไปทำงานได้ผมเห็นบ่อยมากนะครับเริ่มต้นวิ่ง10 กิโลตอนเช้าวิ่งเสร็จไปทำงานไม่ได้เดินไม่ไหวมีจริงๆนะครับเล่นเวทวันนี้พรุ่งนี้ยกแขนไม่ขึ้นเลยนั่นแหละครับคือออกกำลังกายเกินระดับความมั่นคงของตัวเองคำแนะนำในการเพิ่มความมั่นคงครับวิธีที่คุณมักจะมองข้ามมากที่สุดคือการยืดเหยียดครับนี่คือหนึ่งในเรื่องที่คนมองข้ามมากที่สุดด้วยครับผมเองก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นการยืดเหยียดครับคำแนะนำก็คือหากคุณเป็นคนออกกำลังกายตอนเช้าตื่นเช้ามาไม่ต้องคิดอะไรเลยครับยืดเหยียดก่อนยืดเหยียดให้มากที่สุด10 นาทีก็ยังดีและหลังจากที่คุณออกกำลังกายเสร็จห้ามเนียนครับยืดเหยียดให้เสร็จหากคุณวิ่งคุณอาจจะเน้นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อขาเป็นพิเศษหากคุณเล่นเวทนะครับคุณอาจจะเน้นเหยียดกล้ามเนื้อช่วงบนแล้วก็อย่าลืมกล้ามเนื้อคอนะครับบ่อยครั้งเรามองข้ามการยืดเหยียดกล้ามเนื้อคอกล้ามเนื้อคอคือหนึ่งในจุดที่ส่งแรงให้ร่างกายเราเยอะมากนะครับผมเคยมีโอกาสได้ฝึกบราซิเลียนยิวยิตสูในเชิงของการควบคุมบุคคลนะครับเวลาที่เจ้าหน้าที่จะต้องเอาคนลงแล้วจะต้องทำให้เขาเนี่ยถูกฟรีซอยู่กับพื้นหนึ่งในกลยุทธ์ที่สำคัญคืออย่างแรกเลยเวลาคุณจะทำภารกิจคุณจะไม่ทำคนเดียวคุณจะเอาบัดดี้คุณไปด้วยแล้วเมื่อผู้ก่อการร้ายจำลองนะครับถูกทำให้ล้มลงไปกับพื้นหนึ่งในสิ่งที่เจ้าหน้าที่จะทำต่อจากนั้นก็คือไปกดคอเขาไม่ให้เขายกหัวขึ้นมาเพราะถ้าหากเขายกหัวได้เขาจะมีแรงในการดิ้นขัดขืนแต่พอหัวของเขาครับถูกกดเอาไว้แรงของเขาจะหายไปเยอะมากการควบคุมบุคคลจะเป็นอะไรที่ง่ายขึ้นมากๆครับกล้ามเนื้อคอจึงเป็นอะไรที่ส่งแรงออกไปเยอะกว่าที่เราคิดกับอย่างที่2ครับ
การวิ่งในท่าที่ถูกต้องและการยกน้ำหนักในท่าที่ถูกต้องก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะเป็นตัวกำหนดความมั่นคงของคุณยังจำช่วงเวลาที่เราวิ่งแรกๆแล้วเผอิญวิ่งผิดท่าไหมครับคุณอาจจะก้าวยาวเกินไปก้าวสั้นเกินไปลงส้นเกินไปหัวเข่ากระแทกเกินไปเป็นไงครับเจ็บซึ่งบางทีคุณอาจจะแข็งแรงมากก็ได้แต่ท่าวิ่งอาจจะผิดการเล่นเวทนี่เห็นได้ง่ายมากครับเบนช์เพรสผิดท่าสควอตผิดท่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือเดี๋ยวเจ็บไหล่บ้างเดดลิฟต์ทำไมเจ็บหลังอันนี้เป็นเกร็ดความรู้สั้นๆแล้วกันครับท่าสควอตและท่าเดดลิฟต์ไม่ใช่ท่าที่ควรจะใช้หลังเลยครับควรจะใช้กล้ามเนื้อทั้งตัวของคุณเลยครับโดยเฉพาะตั้งแต่น่องต้นขาด้านหน้าต้นขาด้านหลังก้นของคุณการเกร็งคอบอดี้ของคุณถ้าคุณทำถูกต้องคุณจะใช้กล้ามเนื้อหลังน้อยมากครับในท่าสควอตและท่าเดดลิฟต์และถ้าหากคุณทำแล้วเจ็บหลังแสดงว่าคุณทำผิดท่านั่นเองเอาล่ะครับจบเรื่องของเฟสที่1ในเรื่องของการออกกำลังกายทีนี้ถ้าหากให้ผมพอจะแนะนำกิจวัตรที่ผมทำและรูปแบบที่ผมใช้เดี๋ยวผมจะเอาไปทำไว้ใน Secret Content นะครับคุณผู้ฟังสามารถเอาไปเรียนรู้และเอาไปทำตามได้เลยเฟสที่2ที่เราจะมาพูดถึงกันและผมติดค้างทุกท่านไว้ก็คือ Nutrition ครับคุณปีเตอร์แอตเทียบอกไว้ว่านี่คือชีวเคมีทางโภชนาการซึ่งจริงๆแล้วก็คืออาหารที่เรากินนั่นเองคุณผู้ฟังลองคิดถึงอาหารที่เรากินมันมหัศจรรย์ไหมครับที่ว่าสิ่งที่เรากินกันมาตั้งแต่เกิดเลยมันมีความสามารถในการทำให้ร่างกายของเราเติบโตขึ้นทำให้เซลล์ของเราทำงานดีขึ้นบำรุงร่างกายของเราหรืออาหารบางประเภทก็ทำลายเซลล์ร่างกายดีๆของเราคุณว่ามันมหัศจรรย์ไหมครับอาหารจำพวกนี้มันมีพลานุภาพถึงขนาดนั้นอาหารจึงถูกมองว่าเป็นชีวเคมีทางโภชนาการนั่นเองเพราะมันเกี่ยวข้องกับสารเคมีล้วนๆเลยครับข้าวก็มีพันธะเคมีแบบหนึ่งน้ำก็มีพันธะเคมีแบบหนึ่ง H2O นั่นเองผักก็มีพันธะเคมีแบบหนึ่งมีบางอาหารบางประเภทมีแคลเซียมมีฟอสฟอรัสมีโปรตีนมีคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนเชิงเดี่ยวสารเคมีเต็มไปหมดเลยที่เรากินกันไปดังนั้นถ้าคุณจะต้องเรียนรู้เรื่องนี้ครับคำแนะนำแรกเลยคือขอให้มองว่าสิ่งที่คุณกินคือเชื้อเพลิงที่คุณรับเข้าไปและเชื้อเพลิงเหล่านั้นดูดีๆครับอันไหนเป็นเชื้อเพลิงที่ดีอันไหนเป็นเชื้อเพลิงที่ไม่ดีกับคุณยังจำ3คำถามที่ผมถามคุณได้อยู่หรือไม่ครับทุกวันนี้คุณได้รับสารอาหารมากเกินไปหรือน้อยเกินไปผมจะเอาตัวเลขที่เป็นค่าเฉลี่ยของคนไทยนะครับสำหรับผู้ชายปริมาณแคลอรี่ที่คุณควรได้รับเฉลี่ยนะครับคือ 2,000 แคลอรี่หรือชื่อเต็มก็คือกิโลแคลอรี่ส่วนคุณผู้หญิงครับ 1,500 บางทีคุณอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวันหนึ่งคุณกินไปเท่าไหร่ซึ่งไม่แปลกครับเพราะคนส่วนใหญ่ก็ไม่รู้แต่ผมบอกเลยว่าถ้าคุณรู้ว่าคุณกินไปเท่าไหร่บ้างในแต่ละวันคุณจะได้เปรียบมากในการควบคุมชีวเคมีทางโภชนาการของคุณครับกับคำถามที่2คุณมีมวลกล้ามเนื้อน้อยหรือเพียงพอแล้วลองดูแบบนี้แล้วกันครับคุณดันพื้นได้ถึง20ครั้งหรือเปล่าสำหรับผู้ชายสำหรับคุณผู้หญิงคุณดันพื้นได้ถึง10ครั้งหรือเปล่าในการดึงข้อสำหรับคุณผู้ชายครับคุณดึงข้อได้ถึง8ครั้งหรือเปล่าสำหรับคุณผู้หญิงคุณดึงข้อได้ถึง3ครั้งหรือเปล่าอันนี้เกณฑ์ชี้วัดแบบคิดเร็วๆเลยครับกับคำถามที่3สุขภาพทางเมตาบอลิซึมของคุณยังดีอยู่หรือไม่ซึ่ง3คำถามนี้คุณอาจจะมีคำตอบซึ่งคำตอบแต่ละแบบมันก็ขึ้นอยู่กับสุขภาพของคุณแต่ผมจะมีวิธีการครับทำให้คุณมีคำตอบที่ดีขึ้นสำหรับ3คำถามนี้เรามาเริ่มกันที่3กลยุทธ์ทางเลือกครับหากคุณผู้ฟังอยากจะยกระดับโภชนาการของตัวเองคุณมีอยู่3กลยุทธ์ที่เป็นพื้นฐานเบสิกมากถ้าคุณทำ3กลยุทธ์นี้ไม่ได้ไม่ต้องไปทำอย่างอื่นครับเชิงบังคับนะครับอย่างแรกเลยก็คือเรียนรู้ที่จะจำกัดแคลอรี่
หากผมเกิดอยู่ในยุค30-40 ปีก่อนผมอาจจะบอกว่าคุณจะต้องเพิ่มแคลอรี่ให้เยอะเข้าไว้นะครับแต่ทุกวันนี้ครับผมจะเปลี่ยนแนวทางก็คือคุณควรเรียนรู้ที่จะจำกัดแคลอรี่ให้เป็นเพราะอาหารมันหาง่ายขึ้นนั่นเองครับการจำกัดแคลอรี่คือกลยุทธ์แรกกลยุทธ์ที่2จำกัดอาหารกินอาหารบางอย่างให้น้อยลงนั่นเองสมมติคุณเป็นคนชอบกินชานมไข่มุกมากๆกินทุกวันวันละ3 แก้วและคุณก็รู้ว่ามันไม่ค่อยดีต่อสุขภาพการจำกัดชานมไข่มุกก็เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งที่อาจจะดีสำหรับคุณถึงมันจะยากนิดนึงก็ตามสำหรับคุณผู้หญิงน่าจะเป็นอะไรที่ไม่ง่ายเลยจริงไม่จริงครับแต่มันก็เป็นกลยุทธ์ที่สำคัญครับกลยุทธ์ที่3การจำกัดช่วงเวลากิน IF นั่นเองถ้าคุณจำกัดช่วงเวลากินเป็นคุณก็จะทำกลยุทธ์ที่1ง่ายไปโดยอัตโนมัติเรามาลงลึกกันตามนี้ครับต่อไปนี้จะเป็นพื้นฐานเบสิกที่ผมอยากให้คุณผู้ฟังทำตั้งแต่วันนี้เลยนะครับผมอยากให้ทุกท่านรู้ว่า1 วันคุณต้องการปริมาณสารอาหารเท่าไหร่คุณจะทำยังไงก็ได้ครับอันนี้คือสิ่งที่ผมเอาไปทำกับผู้ร่วมงานในองค์กร The Library เลยนะครับผมให้ทุกคนเรียนรู้ที่จะหาปริมาณของตัวเองก่อนหากคุณเป็นผู้ชายครับไม่ว่าคุณจะออกกำลังกายหนักหรือเบาผมเฉลี่ยให้ก่อนเลยคือ 2,000 หรือ 2,300 หากคุณเป็นคนออกกำลังกายหนักจริงๆผมให้ถึง 2,500 ของผมเองอยู่ในช่วง 2,300 ถึง 2,500 นะครับนี่คือปริมาณที่ต้องได้รับแต่ผมจะเอาตัวเลขเป็น 2,000 ส่วนคุณผู้หญิง 1,500 ครับนี่คือปริมาณที่คุณต้องการนะครับอย่างที่2คุณจะต้องทำความเข้าใจเรื่องของสารอาหารครับสารอาหารที่แทบจะเป็นพระเอกในด้านของสุขภาพคืออะไรครับโปรตีนถูกต้องไหมครับผมจะไม่พูดถึงเรื่องของคาร์โบไฮเดรตกับไขมันแบบลงลึกแต่ผมจะพูดถึงโปรตีนตัวเดียวเลยครับผมอยากให้คุณเอาน้ำหนักตัวเองครับน้ำหนักกิโลกรัมนะครับคูณ 1.5 นั่นแหละครับคือปริมาณโปรตีนที่คุณต้องได้รับใน1 วันคิดเป็นหน่วยกรัมครับสมมุติผมหนัก70พอผมคำนวณครับหากผมอยากจะดูแลสุขภาพแบบพื้นฐานผมจะต้องกินโปรตีนให้ได้อย่างน้อย105 กรัมใน1 วันแต่จริงๆผมกินเยอะกว่านั้นครับเพราะว่าผมใช้ร่างกายค่อนข้างหนักแต่นี่คือเบสิกเลยครับคุณจะต้องกินโปรตีนให้ได้อย่างน้อยคูณ 1.5 กรัมจากน้ำหนักตัวของคุณในกิโลกรัมอย่างที่2ครับไขมันถึงแม้เราอยากจะมีหุ่นที่ดีอยากจะมีสุขภาพที่ดีแต่ผมก็จะไม่ให้คุณตัดไขมันออกเด็ดขาดเพราะฮอร์โมนของคุณฮอร์โมนความสุขฮอร์โมนความทุกข์ฮอร์โมนความง่วงฮอร์โมนทุกตัวของคุณมีไขมันเป็นตัวขับเคลื่อนครับปริมาณไขมันที่ผมแนะนำก็คือน้ำหนักตัวของคุณคูณ1ครับและแนะนำให้เป็นไขมันที่ดีไขมันที่ดีในที่นี้ไม่ได้หมายความว่ามันจะดีไปถึง 100% นะครับและคำว่าไขมันเลวก็ไม่ได้หมายความว่าไขมันนั้นมันเลวเพียงแค่ว่าไขมันดีคือไขมันที่ผ่านกรรมวิธีน้อยและมีความสามารถในการเป็นเชื้อเพลิงที่ดีสำหรับคุณแต่ก็ใช่ว่าคุณจะกินไขมันเลวไม่ได้เลยแต่ขอแค่กินน้อยๆก็เท่านั้นเองครับคุณผู้ฟังจะเริ่มเห็นแล้วครับถ้าคุณกินโปรตีนคูณ 1.5 จากน้ำหนักตัวคุณกินไขมันคูณ 1จากน้ำหนักตัวที่เหลือนั่นแหละครับคือคาร์โบไฮเดรตง่ายๆแค่นี้เลยเห็นไหมครับซึ่งผมก็พอจะเข้าใจว่าถ้าคุณไม่มีจดไม่มีการจดไม่มีการบันทึกคุณก็จะทำได้ยากคำแนะนำเลยครับหยิบโทรศัพท์ของคุณขึ้นมาแล้วก็โหลดแอปพลิเคชันหนึ่งที่ชื่อว่า MyFitnessPal ครับไม่ได้ค่าคอมนะครับแต่เพื่อคุณผมยอมครับโหลดแอปที่ชื่อว่า MyFitnessPal ครับแล้วเวลาคุณกินอาหารอะไรเข้าไปก็บันทึกด้วยเรียนรู้ไม่นานครับและเมื่อคุณทำได้สักเดือนหนึ่งผมขอบอกเลยครับคุณจะทำแบบนั้นไปทั้งชีวิตเพราะตอนนี้ผู้ร่วมงาน The Library Learn ติดทำสิ่งนี้กันหมดแล้วครับเพราะสุขภาพที่ดีก็แทบจะเป็นรากฐานของทุกอย่างในชีวิตจริงไม่จริงครับ
คุณผู้ฟังรู้ถึงปริมาณที่คุณต้องการจริงๆต่อไปครับคุณรู้วิธีการจดผมแนะนำให้คุณโหลดแอปมาคุณเรียนรู้ที่จะบันทึกเวลาจะกินอะไรลองดูสารอาหารดูครับในแอปพลิเคชันตัวนี้ครับถ้าคุณซื้ออาหารที่มันมีบาร์โค้ดในร้านสะดวกซื้อคุณสามารถสแกนแล้วก็ดูได้เลยว่าสิ่งที่คุณกินมีปริมาณเท่าไหร่กับอีกคำแนะนำหนึ่งครับเวลาคุณผู้ฟังเข้าร้านสะดวกซื้อส่วนใหญ่เขาก็จะมีบอกครับว่าอาหารกล่องนี้ถุงนี้ชิ้นนี้มีแคลอรี่เท่าไหร่อย่าลืมอ่านกันนะครับทีนี้ตัวที่3ครับจัดสภาพแวดล้อมนี่คืออีกหนึ่งวิธีที่ทรงพลังมากในการควบคุมโภชนาการของคุณครับลองคิดภาพตามผมครับหากคุณผู้ฟังใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในบ้านหรืออยู่ในห้องแล้วตู้เย็นของคุณมีแต่ขนมนมเนยมาการีนอาหารที่คุณมองว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพมีชานมไข่มุกที่คุณกินเมื่อวานและคุณกินไม่หมดแช่อยู่ด้วยคำถามคือหากคุณอยากจะเริ่มดูแลสุขภาพทางการกินของตัวเองมันจะยากไหมครับที่พอคุณเปิดตู้เย็นมาปุ๊บคุณเจอแต่อาหารที่ไม่ดีสำหรับคุณคำตอบคือมันจะยากมากครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่คุณกลับมาจากที่ทำงานเหนื่อยๆยังไงคุณก็จะเปิดตู้เย็นอย่างมากคุณก็หิวน้ำแต่พอเปิดไปตอนแรกจะกินแค่น้ำเปล่าโอ้อาหารชิ้นนี้น่ากินมากเลยสิ่งที่คุณจะทำต่อจากนั้นก็คือคุณไม่ได้กินแค่น้ำเปล่าถามว่าคุณผิดแบบ100%หรือเปล่าถ้าให้ผมตอบตรงๆมันก็เป็นความรับผิดชอบของคุณแหละครับแต่คุณเองก็สามารถทำให้สภาพแวดล้อมช่วยรับผิดชอบตัวคุณได้ด้วยดังนั้นครับอย่าลืมจัดตู้เย็นนะครับอย่างที่4ครับเรียบง่ายแต่ไม่ง่ายครับก็คือการทำซ้ำๆทำให้มันเป็นนิสัยถ้าให้ผมแนะนำก็คือ6วันต่อสัปดาห์คุณจะต้องดูแลอาหารให้ดีส่วน1วัน1มื้อคุณอาจจะกินเยอะขึ้นนิดหน่อยได้ครับแต่คุณต้องแน่ใจนะครับว่าวันก่อนหน้าคุณคุมอาหารมาดีเอาล่ะครับผมไม่ได้พูดถึงเรื่องสูตรอาหารเลยเห็นไหมครับผมไม่ได้พูดถึง Ketogenic ผมไม่ได้พูดถึงเรื่อง Intermittent Fasting ผมพูดถึงแนวทางของ Calorie Deficit เป็นหลักด้วยซ้ำดังนั้นไม่มีสูตรอาหารครอบจักรวาลครับคุณปีเตอร์แอตเทียเขาพูดนะครับเลิกทะเลาะกันเรื่องสูตรอาหารแล้วไปออกกำลังกายกันดีกว่าครับทีนี้เฟสที่3ครับสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดคือการนอนนั่นเองผมเชื่อว่าถ้าทุกท่านเรียนรู้เรื่องของสุขภาพจาก The Library ไปนะครับท่านน่าจะเป็นอีกคนหนึ่งที่เห็นความสำคัญของการนอนไม่มากก็น้อยจริงไม่จริงครับคิดภาพตามผมหรือคิดตามคำถามนี้นะครับถ้าการนอนไม่สำคัญทำไมวิวัฒนาการนับล้านปีถึงไม่เอาการนอนออกไปทำไมค้างคาวยังต้องนอนสิงโตยังต้องนอนโลมายังต้องนอนถึงแม้จะนอนแค่ครึ่งเดียวทำไมฉลามต้องนอนและทำไมคนก็ต้องนอนตั้ง8 ชั่วโมงคุณคิดว่ามันน่าจะมีเหตุผลรองรับไหมครับคำตอบคือมีแน่นอนครับคุณเคยได้ยินคนที่พูดว่านอนเยอะไปทำไมเดี๋ยวก็ตายแล้วไหมครับคุณเติมวงเล็บให้เขาได้เลยซึ่งการตายนั้นมันอาจจะเร็วขึ้นกว่าเดิมหากคุณไม่นอนหากผมจะต้องพูดถึงการนอนในเชิงวิวัฒนาการครับการนอนใน1ไซเคิลในตอนที่คุณหลับไหลแบบเต็มประสิทธิภาพคุณจะอยู่ในช่วงของ REM และ NREM REM ครับคือช่วงเวลาที่ตาของคุณจะกรอกไปมาหนักมากลองสังเกตดูครับถ้าหากคู่รักของคุณหรือลูกของคุณนอนหลับก่อนคุณแล้วเหมือนว่าเขาจะหลับลึกมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ตาของเขากรอกไปมานั่นแสดงว่าเขากำลังเข้าสู่ช่วง REM เป็นช่วงเวลาที่สมองของคุณกำลังจะฟื้นฟูหรือสมองของมนุษย์กับอีกช่วงหนึ่งคือ NREM เป็นช่วงที่คุณหลับลึกตาของคุณไม่ได้กรอกเป็นช่วงที่กายภาพของคุณกำลังอยู่ในกระบวนการฟื้นฟูหลังจากที่ถูกใช้งานมาในวันก่อนหน้าดังนั้นช่วง REM เนี่ยแหละครับคือช่วงที่เราจะฝันหากคุณอยากรู้ว่าตัวเองนอนดีหรือเปล่าดูง่ายๆเลยครับอย่างแรกคุณต้องฝันการตื่นมากลางดึกถ้าตื่นมาแค่ครั้งเดียวอาจจะไม่ได้มีปัญหาครับแต่ถ้าตื่นมาเกิน3 ครั้งอันนี้น่าจะมีปัญหาและตอนที่คุณตื่นมาคุณสดชื่นหรือไม่
ดูได้แค่นี้เลยครับว่าคุณภาพการนอนของคุณดีหรือไม่ดีดังนั้นในทางวิวัฒนาการครับการต่อรองกับการนอนคือสิ่งที่คุณห้ามทำเด็ดขาดห้ามละเลยการนอนนั่นเองผมจะขอนำส่วนที่คุณปีเตอร์แอตเทียเขาแนะนำมาให้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาสุขภาพการนอนหลับของคุณทำตามนี้ยังไงคุณก็นอนดีครับข้อที่1อย่าดื่มแอลกอฮอล์หรือใช้สารเสพติดใดๆจบนะครับหนังสือเขาเขียนไว้ครับคุณไม่ควรดื่มแอลกอฮอล์หรือคุณไม่ควรใช้สารอะไรเลยที่จะช่วยให้คุณนอนหลับคุณควรใช้กระบวนการทางธรรมชาติเท่านั้นหากคุณนอน3 ทุ่มคุณไม่ควรดื่มก่อน6 โมงเย็นเพราะแอลกอฮอล์จะลดคุณภาพการนอนมากกว่าปัจจัยที่คุณควบคุมได้อย่าสับสนความง่วงที่เกิดขึ้นดังนั้นครับการดื่มแอลกอฮอล์หรือการใช้สารที่ทำให้เราง่วงความง่วงกับการนอนหลับที่ดีคนละเรื่องกันครับอย่างที่2คุณไม่ควรกินอะไรก่อนเข้านอนอย่างน้อย3 ชั่วโมงหรือจะให้ดีกว่านั้นก็นานๆเลยการนอนพร้อมกับความหิวเล็กน้อยคือสิ่งที่ดีแต่ถ้าหิวมากมันก็จะกวนใจคุณอย่างที่3ครับหลีกเลี่ยงอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นตัวกระตุ้นก่อนนอน2 ชั่วโมงอย่างแรกคือคุณจะเจอแสงสีฟ้าถ้าคุณใช้อย่างที่2ถ้าคุณใช้โซเชียลมีเดียด้วยเดี๋ยวคุณจะนอนไม่ได้ซึ่งผมเชื่อว่าทุกท่านเข้าใจครับอย่างที่4ก่อนเข้านอนอย่างน้อย1 ชั่วโมงหลีกเลี่ยงไม่ทำสิ่งที่กระตุ้นความวิตกกังวลเช่นอ่านอีเมลงานหรือถ้าคุณจะเล่นโซเชียลมีเดียจริงๆก็ขอให้โชคดีนะครับคุณปีเตอร์เขาบอกครับเพราะการกระทำแบบนี้จะทำให้สมองของคุณมีแนวโน้มเครียดและคุณก็จะนอนไม่หลับอย่างที่5ครับห้องนอนควรเย็นเอาไว้ก่อนถ้าเป็นคนไทยผมว่า18-19องศาก็อาจจะเพียงพอแล้วครับเพราะเราชินกับอากาศร้อนถ้าเราเจออากาศหนาวต่ำกว่า17เราจะทนกันไม่ค่อยได้ข้อที่6ครับทำห้องให้มืดที่สุดถ้าเป็นไปได้ให้มืดพอที่คุณมองไม่เห็นมือตัวเองตรงหน้าเพราะนาฬิกาชีวภาพของคุณจะได้ทำงานอย่างเต็มที่นั่นเองข้อต่อไปครับให้เวลาตัวเองนอนหลับให้เพียงพอ8 ชั่วโมงหรือ9 ชั่วโมงยิ่งดีข้อต่อไปครับข้อนี้สำคัญมากกำหนดเวลาตื่นนอนที่ตายตัวอย่าเฉยไฉแม้จะเป็นช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ถ้าคุณต้องการความยืดหยุ่นให้ขยับเวลาเข้านอนแทนแต่ต้องให้ความสำคัญกับการนอนอย่างน้อยครับ8 ชั่วโมงนี่คือกฎแห่งการนอนหลับและเตรียมตั้งนาฬิกาปลุกเตรียมเวลานอนให้ดีตั้งแต่ตอนนี้นะครับเพราะมันสำคัญมากเพื่อที่คุณจะได้เป็นเอาลีเวอร์เฟสสุดท้ายครับยังจำสิ่งที่ผมพูดเอาไว้ในเอพิโซดที่แล้วได้ไหมครับคุณจะอยู่นานไปทำไมถ้าคุณจะไม่มีความสุขกับชีวิตเลยและคุณผู้ฟังเห็นด้วยกับประโยคนี้ไหมครับผมก็คือ1 คนที่เห็นด้วยครับอารมณ์ครับอารมณ์คือสิ่งที่อาจจะไม่ค่อยถูกเขียนลงไปสักเท่าไหร่แต่มันสำคัญมากๆนะครับคุณปีเตอร์แอตเทียเขาให้ความสำคัญกับสิ่งนี้ในช่วงหลังเพราะเขาก็เพิ่งมาเห็นว่าการมีอายุยืนการอยู่ดีแต่ขาดซึ่งความสุขมีแต่ความทุกข์ระทมมันแทบจะไม่มีประโยชน์เลยการควบคุมอารมณ์ครับสำหรับหนังสือ Outlive ผมอาจจะไม่ได้อธิบายเยอะแต่ผมจะขอเอา NLP มาช่วยให้ทุกท่านเข้าใจง่ายๆคุณผู้ฟังอยากมีอารมณ์ที่ดีหรืออารมณ์ที่แย่ครับเป็นคำถามที่ง่ายมากจริงไหมครับเราทุกคนล้วนอยากมีอารมณ์ที่ดีแต่ทีนี้เราก็เข้าใจกันอีกว่าบางช่วงเวลาเราก็มีอารมณ์ที่แย่สิ่งที่คุณจะต้องทำความเข้าใจคือต้นเหตุของอารมณ์ที่แย่เหล่านั้นมาจากไหนครับผมเคยพูดถึงก้อนหิน4 ก้อนเอาไว้ผมอยากให้ทุกท่านทำความเข้าใจตรงนี้นะครับถ้าคุณเข้าใจโมเดลนี้คุณจะรู้เลยว่าเหตุผลอารมณ์ลบๆทั้งหมดมาจากหินก้อนใดก้อนหนึ่งหินก้อนที่1ครับคือ negative thought ความคิดด้านลบความคิดอะไรก็ตามที่จำกัดศักยภาพของคุณความคิดอะไรก็ตามที่ทำให้คุณเจ็บปวดรู้สึกถึงปัญหา
และไม่มีความสุขสิ่งเหล่านั้นคือ negative thought ความคิดด้านลบก้อนหินก้อนที่2คือ negative emotion ความรู้สึกหรืออารมณ์ด้านลบอารมณ์โกรธเครียดกลัวเกลียดอิจฉาขี้เกียจตะกละเป็นอารมณ์ด้านลบก้อนหินตัวที่3 limiting belief ความเชื่อที่จำกัดศักยภาพตัวเองผมทำไม่ได้หรอกผมไม่มีทางประสบความสำเร็จหรอกผมไม่ได้โชคดีแบบเขาซึ่งนี่แหละครับคือเขาเรียกว่า limiting belief ทั้งที่ความจริงถ้าเอาตามความเป็นจริงเลยทุกคนสำเร็จได้ทุกคนรวยได้ทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้นได้แต่เจ้า limiting belief นี่แหละครับที่เป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาไม่ได้ไปเจอความเป็นจริงใหม่และก้อนหินตัวที่4 internal conflict ความย้อนแย้งในตัวเองอยากทำสิ่งหนึ่งแต่ก็หาเหตุผลไม่ทำมีข้ออ้างแก้ตัวแล้วก็รู้สึกว่าทำไมต้องเจออะไรแบบนั้นแบบนี้มันเริ่มเกิดความย้อนแย้งจนท้ายที่สุดก็ไม่ได้ลงมือทำอะไรสักทีก้อนหิน4ก้อนนี้คือตัวการที่ทำให้คุณเจออารมณ์ด้านลบความรู้สึกลบๆไม่มีความสุขนั่นเองและวิธีการที่คุณจะจัดการหินทั้ง4ก้อนนี้ครับคือการเรียนรู้ที่จะปรับฟิลเตอร์ของคุณเองเหตุผลที่คุณรู้สึกไม่ดีและเหตุผลที่คุณรู้สึกดีกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตมันมาจากสิ่งที่เรียกว่าฟิลเตอร์ที่คุณเอาไว้ใช้ในการมองโลกคุณจะมองว่าฟิลเตอร์เปรียบเสมือนแว่นที่ติดอยู่ตรงหน้าก็ได้ครับหากแว่นเป็นสีเหลืองโลกของคุณก็จะเป็นสีเหลืองหากแว่นเป็นสีชมพูโลกของคุณก็จะเป็นสีชมพูนั่นแหละครับคือฟิลเตอร์ทุกอย่างที่คุณเอาไว้ตัดสินสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากฟิลเตอร์ตัวนี้และวิธีการพัฒนาฟิลเตอร์ครับที่เร็วที่สุดทรงพลังที่สุดคือการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองครับอย่างตอนนี้ที่ทุกท่านกำลังฟังคลิปนี้จนฟังมาจนใกล้จะจบแล้วนี่ครับคุณกำลังปรับฟิลเตอร์ของคุณให้สะอาดขึ้นให้คุณมีความสุขมากขึ้นและถ้าคุณฟังคลิป The Library ไปเรื่อยๆคุณชอบคลิปนี้คุณศึกษาคลิปนี้ฟิลเตอร์ของคุณก็จะสะอาดขึ้นเรื่อยๆและถ้าฟิลเตอร์คุณสะอาดยังไงคุณก็มีความสุขครับจบครับในเรื่องของอารมณ์ผมเอา NLP โมเดลมาจับนะครับเพื่อที่ทุกท่านจะได้เข้าใจง่ายๆคำถามก็คือหากวันนี้คุณยังรู้สึกแย่คุณยังรู้สึกเจออุปสรรคเจอปัญหาในชีวิตมันมีหินก้อนใดก้อนหนึ่งอยู่ในชีวิตคุณอยู่ครับหาให้เจอแล้วก็เทาะมันออกและผมเชื่อว่าคุณทำได้ครับและนี่ก็เป็นบทเรียนจากหนังสือ Outlive ที่เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะครับเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ทำนานมากและหวังว่าทุกท่านจะได้ความรู้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับตั้งแต่ทำ The Library Learn มานี่น่าจะเป็นบทเรียนสุขภาพที่ลึกที่สุดที่ผมให้กับทุกท่านแล้วครับและถ้าอยากจะลึกกว่านี้อยากจะรู้กิจวัตรเป็นข้อมูลที่ผมเอามาใช้จริงซึ่งมีข้อมูลส่วนตัวของผมเยอะระดับหนึ่งนะครับผมขออนุญาตเอาไปทำไว้ใน Secret Content ของ Member นะครับทุกท่านสามารถดูได้ผ่านปุ่มจอย YouTube ครับแล้วก็เลือก Basic Member ครับและคุณจะเข้าถึงคอนเทนต์ได้เลยหรือถ้าคุณผู้ฟังชอบอะไรที่เป็นซีรีส์อยากจะลงลึกเนื้อหาทั้งหนังสือทั้งทฤษฎีทั้งหลักการสำคัญในการพัฒนาตัวเองซึ่งคุณสามารถดูได้ใน Premium Content หรือ Premium Learner ครับอยู่ในปุ่ม YouTube Membership สามารถดูได้เหมือนกันหรือคุณจะดูในเว็บไซต์ก็ได้ครับเดี๋ยวพวกเราจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างและในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วเป็นเกียรติมากครับที่เราได้มาเรียนรู้ด้วยกันทั้งผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวสิงห์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ